สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซันแอนด์แดดทีวีวันนี้อยู่กับผมคุณอ้นอินดี้และน้องภูผานะครับวันนี้เราก็จะมาแกะไข่นะครับใช่แล้วครับแกะไข่เพิ่งซื้อไข่มานะครับมีทั้งไข่ที่เป็นจากเจแปนเลยนะครับนี่เป็นจากญี่ปุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับและนี่เป็นของที่บ้านเรานี่เองครับประเทศไทยเริ่มแกะกันเลยครับลูกผู้พร้อมยังพร้อมแล้วแกะเลยนี่มันช็อกโกแลตกับของเล่นนะครับมีช็อกโกแลตของเล่นช่วยไหมช่วยนะครับอันนี้แกะมันจะมีแบบ2อย่างนะครับแบบแกะมาแล้วเป็นช็อกโกแลตหุ้มของเล่นแต่อันนี้แกะออกมาแล้วจะเป็นแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับนี่ครับของเล่นอันไหนเป็นของเล่นครับลองแกะดูสิครับช่วยไหมครับงั้นป้าแกะอันนี้นะนี่มันช็อกโกแลตครับเหรอครับใช่ครับเพราะนี่มีช้อนตักอยู่นะแกะออกมาดูสิครับเนื้อข้างในมีเจไม่ใช่ครับของป๊าเป็นของเล่นแต่ว่าของน้องภูผาต้องเป็นช็อกโกแลตแน่นอนเนี่ยดูดิครับป๊าได้อะไรขอดูสติ๊กเกอร์ดูนี่เป็นตัวอะไรครับนี่นะครับนี่ฮะป๊าว้าวช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่ไหนอันนี้เป็นเหมือนตะกร้อใช่ไหมนี่ฮะรูปเป็นแบบนี้นะครับป๊าคุณหยิบอะไรของเล่นน่ะอันนี้แกะแล้วก็วางแล้วเรามาดูของเล่นกันดีกว่าใช่ครับของเล่นนี่เล่นยังไงตามแบบเลยอันที่1เขาบอกว่าให้เอาอันสีเหลืองมาต่อกันต่อกับอันไหนเอาสีเหลืองเข้าสีเขียวนี่ง่ายสีเขียววงนี้ดูนี่ปึ๊บแล้วก็เข้าด้วยนะลูกเอาให้มันเข้ากันนี้ปึ๊บอันไหนเข้าไหนนี่ไงได้แล้วสีเหลืองกับสีเขียวรวมกันให้เป็นตะกร้อนั่นเองทำ2อย่างครับทำ2นะครับใช่ก็เป็น2อย่างแล้วก็เอานี่เข้าไปในนี้โอ้ยตะกร้อโยนนี่ไงได้แล้วตะกร้อยังไงต่อครับแล้วก็เอาเชือกมาผูกครับเอาผูกอะไรครับมันสไปเดอร์แมนอ่ะเอาเชือกผูกไปตะกร้อแบบนี้ครับแล้วเป็นเราได้ดีกว่าครับแล้วก็ทำผูกเชือกแบบนี้ผูกปมนั่นเองนะครับใช่แล้วครับนี่ช็อกโกแลตธรรมดามันล่วงไปแล้วครับนะครับได้แล้วนะครับแบบนี้เสร็จแล้วทำไงให้เอาอีกด้านหนึ่งมาใส่ไว้ในถ้วยนี้นี่เกี่ยวเข้าตรงนี้เองนี่นะครับเสร็จแล้วก็เอาด้านนี้เสียบลงไปในนี้ครับปึ๊บนี่เล่นแบบนี้เองนี่ไงนะครูดู1 2 3เฮ้ยนี่ป๊าให้มันเป็นอย่างนี้นี่ไงเดี๋ยวเราก็ให้ดึงเข้ามาในตะกร้อเลยเฮ้ยชุบลงไปเราต้องเอาแบบนี้ใช่เอาไปข้างหลังไปข้างหลังแล้วก็ให้ลงตรงนี้ปึ๊บนี่แล้วได้แล้วนะครับ1ชิ้นวางไว้ก่อนแล้วแกะลูกที่2เลยดีไหมแกะลูกที่2เลยลูกต่อไปอันนี้แกะตรงนี้เลยเหรอให้ป้าแกะตรงนี้โอ้โหแกะตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้ลูกมันมีแบบนี้ครับมันมีแบบนี้นี่ไงน้องภูจับ2ข้างแล้วฉีกก็ช่วยปึ๊บนี่ไงจะเอาของเล่นฉีกเลยครับฉีกเลยได้เลย1 2 3เฮ้ยมันหลุดอ่ะจ่ออีกนิดนึงไม่เอามาไปช่วยนี่ครับนี่แสดงว่าของเล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ไงจะมีฝาสีทองเป็นช็อกโกแลตใช่ไหมให้แกผู้ชมดูหน่อย
ช็อกโกแลตหน้าตาเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะครับ นี่ค่ะช้อน เก็บไว้ก่อนเอาช้อนเก็บไว้นะครับ แล้วก็แกะของเล่นออกมาเป็นอะไรเอ่ยจืดมาช่วยครับ น่าจะเป็นอะไรเนี่ย แทนโอ้โหอันนี้น่าจะต่อยากมากเลย ไม่ยากหร โอ้ อก เป็นแบบนี้นะครับมีชิ้นส่วนเยอะมาก ฟ้า น่าจะเป็นรถเนาะ ใช่บึนบึน อ๋อ บึนบึน นี่มีสติ๊กเกอร์ติดไว้ให้ด้วย บึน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 เนี่ย เป็นรถ แกะ ฟ้าจริงๆเป็นรถบึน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 สไลด์บึน อ๋อ บึน นี่เป็นรถใช้ฝาของอันนี้มาประกอบได้ด้วย ใช่ นี่เป็นรถบรรทุก ก็ รถบรรทุก ก็เป็นไง แบบนี้เลยนะครับ ประกอบเป็นไงอะฟ้า ตามแบบนี้นะ ป ครับ ระกอบเป็นไงอะ นี่ ประกอบไง มาประกอบกันเขาประกอบกันยังไงนี่ไงสีเหลืองนี่เป็นหลังคารถนี่เป็นหลังคาด้านหน้านี่ไงมีรูแบบนี้เลยลูกปึ๊บนี่ใส่ได้แล้วเสร็จแล้วอันนี้เป็นท้ายรถลูกเป็นท้ายต่อกับตัวนี้ ก็คือจะเอานี่ก็คือจะต่อนี่ ได้เลย สร้างไง เย้ย สร้างไงครูขอดูกระดานนู้นหน่อย กระดานนี้ลูกสร้างแบบนี้ครับนี่ตามแบบนี้เลย นี่ป้า แบบนั้นเลยลูกน้องครูต้องเรียกว่าปลาคาร์ฟนะลูก มาครับ เก่งมากเฮ้ย ป้าบางตื่นเลยดิ กดยากนี่อ๋อนี่ ป้าป้า ครับ นี่ป้าครับ นะครับครับลูก นี่นี่เลย แบบนี้เลยนี่ใส่นี่ไงอันนี้ไว้หลอกถ้วยแบบนี้นี่แล้วก็อันนี้ มันจะใส่เอง ใส่ได้ไหมลูกต้องช่วยกันเนาะยึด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 ทีนึงเย้ได้แล้วนี่ไง ปืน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 โดนเป็นใส่ออก ติดสติกเกอร์ให้หน้ารถหน่อย วีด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  เอารถไปติดสติกเกอร์หน่อยครับคุณผู้ค้าครับสติกเกอร์นี่ติดสติกเกอร์ปึ๊บติดด้านหน้ารถมีไหมเอ่ยด้านนี้ครับฟ้าติดเข้าให้นี่ได้แล้ว เอ้ยมันปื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 น ต่อไปเลยลูก ปืนปืน เอาลูกต่อไปเลยไหมครับเอารถจอดก่อนเลยไหมแกะเลยนะป้าแกะให้ก่อนเลยนะป้าแกะให้ก่อนเลยนะ อันนี้เป็นของไทยนะครับไทยทำเองเนี่ยตัวหนังสือไทยเลยนะครับ แต่ว่า แต่ยังเป็นยี่ห้อเดิมอยู่เป็นลิขสิทธิ์ มันจะมีของเล่นเหมือนกันครับ มีเหมือนกันครับแกะปึ๊ด1 2 3อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเป็นช็อกโกแลตเปิดดูเลยนะครับปึ๊ดนี่ฮะน่ากินเหมือนกันเก็บไว้ก่อนไหวไหมลูกป้าช่วยเหมือนเดิมเฮ้ยโอ้ยเหงื่อแตกเลยป้ากระแตกเหงื่อแตกโอ้โหเหงื่อแตกเช็ดเหงื่อหน่อยช่วยหน่อยโอเค1 2 3ปื๊ดโอ้เป็นไรไม่รู้นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับน่าจะเป็นตะกร้อเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ใช่ ใช่ไหม ใช่ล ใช่ อง เหมื ดู อนเดิมเลยโอ้ยมีอุปกรณ์แต่ไม่ใช่มีแบบนี้ด้วยมีแบบนี้ด้วยโอ้ยมีรองเท้าด้วยโอ้ ป้า เรามาดูกันครับ ป้าใส่ตะกร้อใส่ตะกร้อแล้วก็เตะรองเท้า ฟุตบอลเตะรองเท้า ใช่ รองเท้าเตะฟุตบอลไม่ใช่ลูกคำเตือนอ่านและปฏิบัติตามระวังอย่าให้สัมผัสตาหรือใบหน้าอาจทำให้บาดเจ็บเป็นอันตรายได้นี่ผู้ระวังคำเตือนนะครับอ๋อนี่เลยเอานิ้วใส่รองเท้าแล้วก็เตะตะกร้อ ไหน นี่ไงนี่เห็นไหมอ๋อให้เตะเข้ากับนี่เลย ให้เตะเข้ากับฝานี่อันนี้คืออะไรครับนี่ไงครับนี่อันนี้เลยนะครับครับเสร็จแล้วเรามาเริ่มกันเลย ป้าเขาให้ต่อแบบนี้ น้องภูผาต่อลูกฟุตบอลเลยครับ น้องผู้หาต่อไม่เข้าครับ ต่อไม่เข้าเลยครับ เนี่ยต่อแบบนี้ยังไงครับ
าจะไม่ใช่ครับลองให้หน่อยลองให้หน่อยครับ แป๊บนึงครับ ทำไมครับ นี่ได้แล้วโอ้ยเยอะนี่งานได้แล้ว ป้า ครับ อันนี้ได้แล้วเดี๋ยวย้ายรถมาแบบนี้ก่อนนะครับ มานี่เหรอตรงนี้เหรอเป็นไง ปึ๊บ ป้าดูแล้วปุ๊บ ใช่เลยเอาอันนี้ใส่แล้วก็ต่ออันนี้ต่อเป็นอันนี้ต่อเป็นลูกเย้ย ป้าหนึ่งสองสามหนึ่งป้าหนึ่งสองสามโป๊ะ โอเค โป๊ะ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 โอ้ยรองเท้าหลุด ปึ๊บอันนั้นครูชุดให้เข้าโกตรงนี้ ครับ นะครูชุด ชุดไหน อันนี้ไหนเอารองนะเอารองเท้าแล้วใส่นี่เตะชุดเอาชุดได้เลยถนัดมือไหนมือซ้ายถนัดไหมเอาเท้ามาเตะนี่ให้เข้าโกชุดเชียวเอาเตะอีกทีนึงชุดเย้เสร็จไปแล้วอีก1 ชิ้นเก็บไหมลูกเก็บไว้ตรงนี้ไหมลูกต่อไปเลยนี่รองเท้าโอ้โห เท่มากเลย รองเท้าสตั๊ดนะครับรองเท้าสตั๊ดใส่นิ้วนะครับลูกต่อไปเลย สตาร์ทใส่สองข้าง มีอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วอันนี้เหมือนกันเลยน่าจะเหมือนกันนะครับเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับเป็นไวท์ช็อกโกแลตน้องผู้ชิมไหม ไม่ ไม่ชิมป้าชิมนะ ป้า ป้าลองชิมดู เอ้ย ตื้อ ป้าแกะไม่ ชิมเลย ได้ นะครับนี่ ป้า เป็นไวท์ช็อกโกแลต เอ้ย ส่วนอันดำๆนี่คือ ป้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเค เอ้ย เป็น เอ้ย อัลมอนด์นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม น่าจะรู้ค่ะน่าจะลูกบอลอีกนะ ปึ๊บโอ้น่าจะใช่อ่ะ บอกแล้ว เหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีเหมือนไหม น่าจะเหมือนก็ได้นะ ใช่แต่ว่ารองเท้าสีอะไรลูก แดงขาร องเท้าว สีแดงขาวแดงโอ้คราวนี้สตาร์ทเปลี่ยนสีอืม รองเท้านี้หล่อ นี่หล่อเหรอ หล่อกว่าสีเขียวอีก เหมือนกันเลย ลูกบอลนี่ก่อนลูกบอลนี่เตะ ชิป แล้วมันจะสตาร์ทเข้านะ ก็ใช่ใส่ข้างนี้เนี่ย ใช่เลยลูก อ๋อ อ้าวกิ๊ก จะได้ก็ไม่ใส่รองเท้า ใส่รองเท้ามาเลยนี่ผู้เก่าของป๋าก็มีตืดเหมาะแก่มือเด็กนะครับมือผู้ใหญ่ไม่เหมาะนะครับมือผู้ใหญ่ไม่สวมไม่เข้ามาแล้วขาเขียวพร้อมแล้วครับดึงขาแดงพร้อมหรือยังครับ พอแล้ว คุณผู้ขาพร้อมหรือยังครับ พอแล้ว ชุดเลยครับไปชิงรองเท้าหลุดฟาวห้ามเตะรองเท้าหลุดเดี๋ยวเข้าหน้ากรรมการลองอีกทีไหม1 2 3ชุดชิวไม่เข้าแล้วครับเจ้าหน้าประตูซ้ำอีกทีนึงซ้ำไม่เข้าตึงภูผาวิ่งมาแล้วครับภูผาน้องภูผาวิ่งมาชุดอีกทีกระเด็นน้องหน้าประตูมาเลยเตะอีกทีเข้าไหมตึงโอเคนะครับรอบนี้ยิงไม่ได้นะครับ ไม่คุยยิง ให้โอกาสรอบสุดท้ายครับยิงหน้าประตูเลยถอดรองเท้าเลยครับถอดรองเท้าเลยครับแกะลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้าย ลูก แล้ว สุดท้าย เราต้องทำอีกลูกสุดท้ายแล้ว ถูกต้อง เขาให้ทำอีก10 นาที 10 นาทีเลยเหรอ เขาชอบ เขาชอบใช่ไหมเขานี่ใครอะลูกเขาคือเรา2 คนใช่ไหมแกะแล้วนะครับลูกสุดท้ายนี่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม แต่ของเล่นจะเป็นอะไรเอ่ยแกะมาดูซิ น่าจะฟุตบอลอีกนะ จริงเหรอ จริง อยากได้ฟุตบอลเหรอเปลี่ยนอย่างอื่นมั่งโอ้ยอันนี้อันใหม่ครับนี่อะไรเอ่ยดู
คืออะไรกันเอ่ยน้องปูดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวป้าดูสติกเกอร์คืออะไรเอ่ยนี่อะไรครับมันคือนาฬิกาเห็นไหมนาฬิกาแล้วเราสร้าง นี่นะครับ ไง เป็นนาฬิกา สร้างไงอ๋อ ด้านนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาต่อนาฬิกากันครับ อันนี้คือสายนาฬิกาไงลูกนี่กระต่อปึ๊บ ฟ้าใส่นาฬิกา เดี๋ยวป้าช่วยลูกปึ๊บต่อเป็นนาฬิกานี่อันนี้ก็ต่อเข้านี่ปึ๊บปั๊บอันนี้ก็ต่อเข้านี่ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งถูกต้องครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนี่เอาแขนไหนดีครับแขนนี้เลยครับตืดนาฬิกาสุดเท่โชว์กล้องหน่อยนี่ทางนี้นะครับรูปอะไรลูกใช่ป่ะปากอ่ะ สิงโต สิงโตเลยเหรอใช่ป่ะ ใช่ โอ้สิงโตน่ารักในนี้ก็มีติดลายให้ด้วยนะครับมีสติกเกอร์นะครับให้ติดลายติดลายตรงไหนเอ่ย จะโทษจะโยนฟุตบอล นี่ไงติดลายตรงนี้นี่มีลายด้วยนะนี่ครับ กูจะถอด ถอดแล้วนะโอเคถอด กูจะเอาสองรองเท้าจะเตะบอล ได้เลยครับเตะบอลน้องผู้ผ่าชอบเตะบอลใช่ไหมลูก ใช่ เดี๋ยวเราติดสติกเกอร์กันนะครับนี่ ป้า มีช่องอยู่นะครับ เย้เราทำสตาร์ท2 คู่เลยนี่ นี่ อุ้ย นี่โอ้โห อ๋อของออโต้ด้วยลูก นี่ออโต้เล็กออโต้ใหญ่ต้องรองเท้าใหญ่ ออโต้เล็กออโต้ใหญ่นี่คือใครลูก ก็คือเพื่อนลูกเนี่ย อ๋อเพื่อนลูกนะครับ นี่เด็กเล็กออโต้เป็นเด็กกรีนปึ้งแล้วเขาจะใส่ให้หน้าขวาเลยโว้ง นี่เสร็จเรียบร้อยครับสวยงาม นี่เป็นนาฬิกา หมดแล้วของเล่นวันนี้เป็นฟุตบอลสองลูกแล้วก็เป็นรถขน แล้วก็เป็นนี่ตะกร้อ รองเท้าหลุด นี่ตะกร้อเล่น ใส่รองเท้าให้ลูกหน่อยได้ไหม นี่ ใส่รองเท้าให้ลู ใส่ ก เท้าลูกหน่อยได้ไหมได้ครับลูกก็ใส่เข้าไปจึง ใส่สอง จึง ข้างนะ ได้เลยครับจึงปึ้ง นี่ลูกบอลป้าใส่คู่นี้ เตะเข้ามาจู ป้าอันนี้รองเท้าป้า ใส่ไม่ได้รองเท้ามันครับรองเท้าครับใส่ไม่ได้ต้องใส่นิ้วก้อยใส่ในข้างเดียวชุดตุ้มเย้เอาหัวชุดติเช่เอาชุดตุ้มเย้วันนี้แกะไข่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมเตะลูกบอล ต่อไปเตะลูกบอลเดี๋ยววันนี้เราลาชมไปก่อนแล้วเราไปเตะลูกบอลกันต่อดีไหมครับ เตะลูกบอลในห้อง ครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย